สวัสดีครับผมเบิร์ตจาก DMAT CNC นะครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนความหนาไม้ของตัวตู้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผมเราคลิกไปที่ตัวตู้นะครับแล้วก็เปิดตัว Cabinet Sense Option ขึ้นมาแล้วเรามาเช็คว่าความหนาไม้ปัจจุบันเนี่ยตู้มันความหนาที่เท่าไหร่แต่ละชิ้นส่วนอันนี้ก็จะแยกเป็นแผ่นหลังแผ่นล่างตัว Shelf Partition Face Frame อันนี้สำหรับไว้ทำพวกตู้หน้าบานครัวปูนเนี่ยนะครับมันจะมีกรอบด้านหน้าแผ่นซ้ายแผ่นขวาขาตู้แล้วก็แผ่นบนนะครับตอนนี้มันเป็น18มิลหมดเลยเรามาเช็คกันดูนี่18นะครับเช็คอันนี้เช็คตัวนี้ดูนะครับ18มิลเรามาเช็คขอบตัวนี้ดู18มิลโอเคทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น20มิลทั้งหมดเลยยกเว้นแผ่นหลังแผ่นหลังเมื่อกี้6มิลผมวัดให้ดูเพราะว่าผมเซตไว้6มิลนะฮะโอเคเปลี่ยนเป็น20มิลปึ๊บเมื่อกี้เห็นไหมไม้มันขยับนิดนึงตอนนี้กลายเป็น20มิลละถ้าเกิดว่าเรามานั่งเขียนเองเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนขนาดเองทุกอย่างความหนาตรงนี้ก็ต้องมาไล่เปลี่ยนทีละชิ้นทีละชิ้นคิดดูว่ามันจะเสียเวลาแค่ไหนเราควรจะทำงานแบบประหยัดเวลาที่สุดแล้วก็ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดถูกไหมครับทีนี้เรามาลองดูตู้นี้ตู้นี้เป็น20มิลนี่ลองปรับเป็น16มิลดูนะปึ๊บตู้ไซส์60เซนขนาดตัวตู้ก็ยัง60เซนเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนแต่ว่าความหนาไม้เปลี่ยนให้แล้วเดี๋ยวเราจะลองวัดชิ้นนี้ดูนะครับชิ้นท็อปตอนนี้ยาวทั้งหมด568นะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็น20มิลมันก็ต้องเล็กลงใช่ไหมครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น20เมื่อกี้568นะโอเคตอนนี้จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย560เห็นไหมครับเราไม่ต้องมานั่งแก้ทีละชิ้นเลยเราแก้ตรงนี้ปุ๊บทุกอย่างไปหมดเลยตรงนี้ก็เปลี่ยนให้อันนี้ก็เปลี่ยนให้กล่องลิ้นชักก็เปลี่ยนให้ตัวขั้นตรงกลางก็เปลี่ยนให้แผ่นล่างก็เปลี่ยนให้หมดแผ่นหลังที่เซาะร่องนี้ก็เปลี่ยนให้คือค่ามันไปตามตัวเลขที่เราใส่โอเคแต่ทีนี้เราต้องมาพิมพ์ทีละตู้เนี่ยมันก็จะเสียเวลาเราใช้ตัว Project Component ซึ่งจะอยู่ในตัว Component ที่มันแถมมากับตัว Cabinet Set อยู่แล้วเวลาโหลดมามันก็จะมีแถมมาให้มันจะอยู่ในเทมเพลตนะครับแล้วก็ชื่อว่า Component Project โอเคเราดึงเข้ามาแล้วก็เลือกตัวนี้ทำอะไรได้มั่งตัว Project ตัวนี้มันจะคลุมค่าความหนาไม้แล้วก็ปิดขอบทั้งโปรเจกต์อีกทีหนึ่งเช่นเราอยากจะเซตปิดขอบตรงนี้ให้มันเป็น2มิลหรือ1มิลอย่างเงี้ยเราก็มาใส่เลขตรงนี้ซึ่งตอนเรา Export เนี่ย Cut List หรือว่า CNC เนี่ยมันก็จะหักลบค่าตัวนี้ให้ด้วยเลยเราไม่ต้องมาคำนวณต่ออีกแล้วก็สามารถเปลี่ยนความหนาตู้ของแต่ละชิ้นส่วนได้ทั้งโปรเจกต์เลยเปลี่ยนทีเดียวไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนทีละตู้โอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเราก็เริ่มจากการเลือกทุกตู้ก่อนปึ๊บไม่ต้องเลือกทุกตู้เลือกแค่ตัวโปรเจกต์แล้วก็ใส่ไปเลยสมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็น16ให้หมดนะครับแล้วผมก็กด apply ปึ๊บมันก็จะโหลดแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเปลี่ยนไหมโอเคทีนี้เรามาเช็ค
อันนี้16แล้วเช็คคันนี้ดู16ไหม16แล้วนะครับเช็คตัวสูงนะครับ16เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับเป็น20มิล20มิลโอเคตอนนี้มันโหลดอยู่โอเค20มิลไหมลองดู20มิลนะครับดูบน20มิลนะ20มิลเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้ตัวปิดขอบเราก็เซตไว้1มิลเท่านี้ครับเราก็ Export งานได้เลยเพราะเราเซตความหนาไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ